до тих систем, не буду казати, що є в нас. Thank you so much. Thanks for coming to Ukraine, especially these days. Not simple period for Ukraine.หลังจากที่ AFP ประเมินว่านับจากกองทัพรัสเซียเปิดแนวรบใหม่ในแคว้นคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือและทางใต้ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 พฤษภาคมกองกำลังรัสเซียได้ยึดดินแดนในยูเครนเพิ่ม 287 ตารางกิโลเมตรและเป็นการยึดพื้นที่ครั้งใหญ่สุดจากปฏิบัติการเดียวในรอบ 1 ปีครึ่งหรือนับจากธันวาคมปี 2565 และนับจากต้นปี 2567 รัสเซียยึดดินแดนยูเครนแล้วประมาณ 800 ตารางกิโลเมตรมากกว่าที่รัสเซียยึดได้ทั้งปี 2566 ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 600 ตารางกิโลเมตรแต่ถึงกระนั้นพื้นที่ที่รัสเซียยึดได้คิดเป็นสัดส่วนไม่ถึง 1% ของดินแดนยูเครนภายใต้การควบคุมของรัสเซียทั้งนี้ AFP ได้กำหนดพื้นที่โดยใช้ข้อมูลจากสถาบันศึกษาสงครามในสหรัฐซึ่งได้ทำการรวบรวมและเผยแพร่ข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายเป็นประจำทุกวันรวมถึงภาพถ่ายดาวเทียมของยูเครนพื้นที่ที่รัสเซียยึดได้ส่วนใหญ่อยู่ในแคว้นคาคีฟแต่รัสเซียอ้างว่าได้ดินแดนเพิ่มในโดเนสและซาโปริเซียด้วยด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนก็ได้เผยกับรอยเตอร์สว่าเขากำลังผลักดันให้ชาติพันธมิตรเข้ามามีส่วนร่วมในสงครามกับรัสเซียมากขึ้นโดยการเสนอแนวทางให้ชาติพันธมิตรช่วยกันสกัดกั้นขีปนาวุธของรัสเซียที่ยิงเข้ามาในยูเครนส่วนสถานการณ์รบในพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือเซเลนสกี้ระบุว่าล่าสุดอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วหลังจากกองทัพรัสเซียส่งทหารข้ามชายแดนและบุกโจมตีคาคีฟอีกทั้งยังรุกหนักในพื้นที่ทางตะวันออกของประเทศเซเลนสกี้กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าขณะนี้สถานการณ์ในสนามรบมีความซับซ้อนมากเนื่องจากคลื่นการโจมตีระลอกใหม่ของรัสเซียเริ่มต้นในพื้นที่คาคีฟและคลื่นการโจมตีที่ส่งพลังมากกำลังเกิดขึ้นในภูมิภาคดอนบาสแต่สถานการณ์ณวันนี้อยู่ภายใต้การควบคุมแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันยากลำบากมากกว่านี้นอกจากนี้ผู้นำยูเครนยังขอเครื่องบินรบอย่างน้อย 120-130 ลำเพื่อต้านทานการโจมตีของรัสเซียเหนือน่านฟ้ายูเครนด้วยโดยเครื่องบินรบที่เขาหมายถึงก็คือ F-16 ของสหรัฐและคาดหวังว่าจะได้นำไปใช้ในสงครามกับรัสเซียเร็วๆนี้ขณะเดียวกันประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยังออกมาวิพากษ์วิจารณ์ชาติตะวันตกที่ตัดสินใจเกี่ยวกับการสนับสนุนทางการทหารให้กับยูเครนล่าช้าไปประมาณ1 ปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งระบบการป้องกันภัยทางอากาศเช่นระบบแพทริอตซึ่งยูเครนต้องพึ่งพาระบบป้องกันภัยทางอากาศนี้อย่างมากในการทำสงครามกับรัสเซียและย้ำว่านี่ถือเป็นก้าวใหญ่ก้าวหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นถอยกลับไป2 ก้าวคำพูดอันแข็งกร้าวของผู้นำยูเครนมีขึ้นในช่วงเวลาที่กองทัพยูเครนกำลังตกอยู่ในอันตรายเนื่องจากกองทัพรัสเซียมีจำนวนทหารมากกว่าและมีอาวุธที่มากกว่าก่อนหน้านี้เซเลนสกี้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับ AFP ว่ายูเครนเผชิญการโจมตีอย่างหนักหน่วงมากขึ้นขณะสงครามยืดเยื้อเข้าปีที่3เวลานี้รัสเซียครองความได้เปรียบเหนือน่านฟ้าขณะที่ยูเครนมีอาวุธสำหรับป้องกันทางอากาศเพียง 25% จากที่จำเป็นต้องมีทำให้ยูเครนมีความสามารถปกป้องเมืองและรักษาแนวป้องกันได้อย่างจำกัดยูเครนจึงต้องการเครื่องบินรบ 120-130 ลำเพื่อป้องกันน่านฟ้าจากเครื่องบินรบ 300 ลำของรัสเซียนอกจากจำนวนแล้วเครื่องบินรบเหล่านั้นจะต้องมีความทัดเทียมกับของรัสเซียอีกด้วย New York Times และ Wall Street Journal รายงานโดยอ้างอิงถึงข้อมูลจากเจ้าหน้าที่สหรัฐและยูเครนว่ายูเครนได้ขอให้ฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนจัดหาหน่วยข่าวกรองเกี่ยวกับการระบุเป้าหมายในดินแดนรัสเซียที่ยูเครนสามารถโจมตีเข้าไปได้นอกจากนี้บรรดาสสของยูเครนยังได้เรียกร้องให้สหรัฐยกเลิกข้อจำกัดในการใช้อาวุธของสหรัฐต่อเป้าหมายในดินแดนรัสเซียด้วยทั้งนี้สื่อทั้งสองได้รายงานต่อว่าคำขอนี้มีขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วโดยยูเครนได้ยื่นคำร้องดังกล่าวต่อสหรัฐท่ามกลางความสำเร็จของกองทัพรัสเซียซึ่งแม้ในอดีตเรื่องนี้จะถูกปฏิเสธมาก่อนเพราะสหรัฐไม่เห็นด้วยที่จะให้ยูเครนโจมตีเข้าไปในรัสเซียแต่ตอนนี้ทางการสหรัฐกำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่ซึ่งหากสหรัฐเห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่สำคัญของทางการไปเลยสำหรับยูเครนนั้นหน่วยข่าวกรองจากสหรัฐและพันธมิตรอื่นๆ
เกี่ยวกับเป้าหมายของทางทหารรัสเซียจะช่วยให้ยูเครนสามารถวางแผนเส้นทางที่จะส่งให้โดรนและขีปนาวุธเข้าใกล้ได้ดียิ่งขึ้นเพราะการทำแผนที่ภูมิประเทศโดยละเอียดจะช่วยให้เหล่าโดรนสามารถบินต่ำได้และหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ได้อีกด้วยทั้งนี้แม้ว่าปกติยูเครนจะสามารถเข้าถึงข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมเชิงพาณิชย์ได้แต่หน่วยข่าวกรองสหรัฐเป็นการช่วยให้ข้อมูลที่ละเอียดและทันท่วงทีมากขึ้นก่อนหน้านี้ไม่นานรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้มีการพูดถึงโอกาสที่ยูเครนสามารถใช้อาวุธที่สหรัฐจัดหาให้โดยทางนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบอกว่าสหรัฐปล่อยให้เป็นหน้าที่ของยูเครนว่าจะใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่สหรัฐจัดหาให้โจมตีดินแดนรัสเซียหรือไม่โดยสหรัฐไม่ได้สนับสนุนหรือเปิดโอกาสให้ดำเนินการโจมตีนอกยูเครนแต่ท้ายที่สุดแล้วยูเครนก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะดำเนินการกับสงครามครั้งนี้อย่างไรนอกจากนี้นางมาเรีย ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียก็ได้ย้ำผ่านการแถลงข่าวอีกเช่นกันหลังเกิดการโจมตีของยูเครนต่อเมืองต่างๆของรัสเซียว่าเห็นได้ชัดอย่างชัดเจนถึงเบื้องหลังการโจมตีอันป่าเถื่อนเหล่านี้สหรัฐและอังกฤษไม่เพียงแต่จัดหาขีปนาวุธพิสัยไกลและอาวุธหนักเท่านั้นแต่ยังไฟเขียวสำหรับการใช้งานกับรัสเซียอีกด้วยเป็นอีกครั้งที่รัสเซียขอเตือนสหรัฐอังกฤษสหภาพยุโรปรวมถึงยูเครนซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขาว่าพวกเขากำลังเล่นกับไฟรัสเซียจะไม่ปล่อยให้มีการบุกรุกเช่นนี้บนดินแดนของตนโดยไม่ได้รับคำตอบใดๆกลับมามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ